สวัสดีค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆที่อยากจะมาเจาะลึกกันนะคะเป็นเรื่องที่เปลี่ยนความโศกเศร้าส่วนตัวให้กลายเป็นพลังความเมตตาที่ยิ่งใหญ่มากๆค่ะผ่านโครงการที่ชื่อ Ben's Bells เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนะคะที่เมืองทูซอนรัฐแอริโซนาประมาณปี 2004 ค่ะมาจากคุณแม่ท่านหนึ่งเจเน็ตมาเรย์ที่ต้องเจอเรื่องน่าเศร้าคือเสียลูกชายไว้ทารกไปชื่อน้องเบนจามิน วันนี้เราเลยอยากจะมาดูกันค่ะว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆที่จริงๆเริ่มจากการเยียวยาตัวเองเนี่ยมันกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สร้างคลื่นความดีงามต่อไปได้อย่างไงเป็นเรื่องที่ฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นใจมากๆค่ะครับแล้วการเลือกใช้กระดิ่งมาเป็นสัญลักษณ์นี่ก็น่าสนใจนะครับมันไม่ใช่แค่ของสวยๆงามๆแต่มันจับต้องได้ทำให้คนเข้าถึงแนวคิดเรื่องความกรุณาได้ง่ายขึ้นด้วยครับที่ต้องเจอเรื่องน่าเศร้าคือเสียลูกชายไว้ทารกไปชื่อน้องเบนจามินตอนที่น้องอายุแค่9 สัปดาห์เองซึ่งมันเป็นความเจ็บปวดที่คงจะมหาศาลมากๆเลยนะคะแต่แทนที่เธอจะจมอยู่กับความเศร้าอะค่ะสิ่งที่น่าสนใจคือเธอเลือกที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเธอเริ่มปั้นกระดิ่งเซรามิกเล็กๆด้วยตัวเองเลยที่สวนหลังบ้านเหมือนกับเป็นการหาทางรับมือกับความรู้สึกข้างใน ใช่ครับแล้วสิ่งที่ทำต่อจากนั้นเนี่ยยิ่งไม่ธรรมดาเลยคือเธอไม่ได้ทำไว้เฉยๆหรือเอาไปขายนะครับแต่เธอกับเพื่อนๆเนี่ยเอากระดิ่งพวกนี้ไปแขวนตามที่สาธารณะแบบเงียบๆเลยตามต้นไม้บ้างรั้วบ้างหรือแม้แต่ป้ายรถเมล์คือให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเจอโดยบังเอิญนะครับ อ๋อแล้วที่สำคัญมากๆคือมีข้อความเล็กๆติดไปด้วยใช่ไหมคะครับผมมีข้อความผูกติดไว้ทุกอันเลยเขียนประมาณว่าถ้าเจอกระดิ่งนี้เก็บไว้นะแล้วก็ช่วยแบ่งปันความกรุณาให้คนอื่นต่อไปด้วยมันง่ายๆนะครับแต่ทรงพลังมากเหมือนชวนให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความดีแล้วในทางจิตวิทยานะครับการที่เราได้รับของขวัญแบบไม่คาดฝันโดยเฉพาะของที่ทำด้วยมือแล้วมีข้อความดีๆแบบนี้เนี่ยมันสร้างความรู้สึก เชื่อมโยงและก็ความรู้สึกดีๆได้แรงมากเลยนะครับเหมือนมีคนบอกเราว่าแบบโลกนี้ยังโอเคนะคุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะอะไรทำนองนั้นครับแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะตอนที่เริ่มมีคนเจอกระดิ่งพวกนี้โอ้โหตอนแรกก็เป็นกระแสแบบปากต่อปากก่อนเลยครับคนเจอก็เอาไปเล่าต่อเกิดความสงสัยในชุมชนว่าเอ๊ะใครกันนะที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้แบบไม่เปิดเผยตัว แล้วก็คงมีคนอยากทำตามด้วยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับ เริ่มมีคนอื่นๆทำกระดิ่งในลักษณะเดียวกันไปแขวนบ้าง จุดนี้เองครับที่คุณจีเน็ตเห็นว่ามันน่าจะทำเป็นเรื่องเป็นราวได้ ก็เลยตัดสินใจตั้งเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ชื่อว่า Ben's Bells Project ขึ้นมา เพื่อเป็นเหมือนอนุสรณ์ให้น้องเบนและก็สารต่อเรื่องนี้ให้มันเป็นระบบมากขึ้น การตั้งเป็นองค์กรก็ทำให้เป้าหมายชัดเจนขึ้นด้วยนะคะชัดเจนเลยครับวัตถุประสงค์หลักๆก็คือส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า random acts of kindness นะครับหรือการทำดีเล็กๆน้อยๆโดยไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไม่ใช่แค่เรื่องกระดิ่งอย่างเดียวแล้วแต่คือการพยายามสร้างวัฒนธรรมของความเมตตาในสังคมให้คนเห็นว่าเฮ้ยการทำดีเล็กๆเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมได้นะมันเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัวเราได้จริงๆ แล้วตัวกระดิ่งเองล่ะคะสำหรับคนที่ไปเจอเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่ของที่ระลึกสวยๆไหมคะมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ คนที่เจอหลายคนบอกว่ามันไม่ใช่แค่ของประดับ แต่มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนสติ เป็นสัญลักษณ์ว่าจริงๆแล้วเราทุกคนก็เป็นกระดิ่งได้นะ คือเป็นคนที่สามารถส่งเสียงแห่งความดีความเมตตาออกไปได้เหมือนกัน มันกระตุ้นให้เราอยากทำดีนะครับ โดยที่ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษ หรือรอให้ใครมาขอ อืมเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้ลงมือทำเลย ครับผมทำให้ทั้งคนให้คนรับรู้สึกเชื่อมโยงกัน รู้สึกมีความหวังมากขึ้นด้วยครับ ดูเหมือนว่าพลังของไอเดียนี้มันไปไกลกว่าที่คิดไว้ตอนแรกมากๆเลยนะคะ ไกลมากจริงๆครับโครงการนี้ไม่ได้อยู่แค่ที่ทูซอนแล้วตอนนี้คือขยายไปทั่วอเมริกาเลย แล้วก็มีในต่างประเทศด้วยนะครับอย่างแคนาดาออสเตรเลียญี่ปุ่นก็มีแสดงว่าเรื่องความเมตตานี่เป็นอะไรที่เป็นสากลจริงๆ พอขยายไปเยอะขนาดนี้ มีความท้าทายไหมคะในการที่จะรักษาแบบว่าเจตนารมณ์เดิมเอาไว้ เป็นประเด็นที่ดีครับทางองค์กรเขาก็ตระหนักเรื่องนี้เขาก็เลยไม่ได้เน้นแค่เพิ่มจำนวนกระดิ่งอย่างเดียวแต่มีกิจกรรมอื่นๆด้วยอย่างการจัดเวิร์กช็อป Kindness Education ในโรงเรียนนะครับเพื่อจะปลูกฝังแนวคิดเรื่องความเมตตาความเห็นอกเห็นใจให้เด็กๆรุ่นใหม่เลย
อันนี้ก็เป็นการสร้างรากฐานที่มันยั่งยืนกว่าแค่การแขวนกระดิ่งครับ มีคำพูดหนึ่งของคุณจีเนตที่ดิฉันว่ามันสรุปแก่นของเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ เธอเคยพูดไว้ประมาณว่าฉันควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเบนจามินไม่ได้หรอกแต่ฉันควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นได้ฉันเลือกที่จะสร้างสิ่งดีๆขึ้นมาจากความเจ็บปวดนั้นโหคำพูดนี้ทรงพลังจริงๆนะคะใช่เลยครับ นี่คือหัวใจเลยคือการไม่ยอมให้ความสูญเสียมาตัดสินอนาคต แต่กลับใช้มันเป็นแรงผลักดันสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เป็นตัวอย่างของการหาความหมายหรือหาเป้าหมายท่ามกลางความทุกข์ยากครับ ฟังเรื่อง Ben's Bells แล้วรู้สึกอบอุ่นใจจริงๆนะคะ มันทำให้เราเห็นว่าความรักความทรงจำดีๆเนี่ยมันยังอยู่ได้แล้วก็เติบโตได้ด้วย ถ้าเราแบ่งปันมันออกไป แล้วก็ย้ำเตือนว่าพลังของการกระทำเล็กๆเนี่ยบางทีมันก็ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคาดคิดจริงๆค่ะ ครับผม และที่น่าประทับใจอีกอย่างคือความกรุณาแบบ Ben's Bells เนี่ยมันใช้ความใส่ใจเป็นหลักเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินทองอะไรมากมายใครๆก็มีส่วนร่วมสร้างสิ่งดีๆแบบนี้ได้ในวิธีของตัวเอง สรุปแล้วเรื่องราวนี้ก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนที่สวยงามนะคะของการเปลี่ยนความเศร้าความสูญเสียส่วนตัวให้กลายเป็นการเคลื่อนไหวที่สร้างแรงบันดาลใจ สร้างความหวังให้คนอื่นๆเป็นเครื่องยืนยันว่าแม้ในวันที่แย่ๆมันก็ยังมีความดีงามอยู่เสมอทำให้เรารู้สึกดีกับโลกใบนี้มากขึ้นได้จริงๆค่ะครับเลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดไว้นะครับว่านอกจากเรื่องกระดิ่งที่เราอาจจะไปเจอโดยบังเอิญแล้วเนี่ยจิตวิญญาณของ Ben's Bells หรือการตั้งใจทำดีเล็กๆน้อยๆแบบเงียบๆไม่หวังผลเนี่ยมันอาจจะปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันของเราในรูปแบบอื่นอีกไหมที่เราอาจจะมองข้ามไปหรือว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้เพื่อจะช่วยกันสร้างแรงกระเพื่อมดีๆแบบนี้ให้เกิดขึ้นรอบตัวเราได้บ้างครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ให้หนูหน่อยนะ แล้วก็กดติดตามกับกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้อยู่ด้วยกันทุกคลิปเลยค่ะ